ค่ะไม่มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอูบางแสนนะคะถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะเพราะว่าแม่ค้าแซ่บอาหารก็หน้าตาก็แซ่บเดี๋ยวเราชำเส้นใหญ่โคเด้งนะคะพลาดแบบว่าทุกวันเนี้ยนะใช่ค่ะหมูเด้งที่ร้านหนูเด้งนะคะสวัสดีค่ะลูกค้าเชิญนั่งค่ะลูกค้าเชิญนั่งก่อนนะคะเอาเลยนะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอูบางแสนค่ะแม่หนูก็ตกใจเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโทษค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอูบางแสนค่ะที่ร้านนะคะเราก็จะเด่นเลยเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรมะนาวนะคะแล้วก็น้ำต้มยำเย็นตาโฟนะคะเล้งแซ่บหมูสเต๊ะติ่มซำลวกจิ้มนะคะอาหารทานเล่มหลากหลายเลยค่ะทานแล้วนะคะก็ยังมีน้ำแข็งใสนะคะลอดช่องวัดเจดนะคะลูกตาล100 แก้วสละ100 แก้วตบท้ายด้วยค่ะอยากทานข้าวมาแล้วนะคะก็ทานของหวานตบท้ายได้เลยครบรสเลยค่ะมาที่นี่นะคะเรียกได้ว่าครบหมดจบที่ร้านเดียวเลยค่ะและไม่ใช่ที่ร้านเรานะคะจะมีอาหารที่หลากหลายนะคะบริเวณรอบๆร้านนะคะก็จะมีสินค้าหลากหลายเช่นกันเช่นไก่ทอดนะคะน้ำสมุนไพรนะคะแล้วก็พวกส้มตำข้าวขาหมูนะคะบริเวณรอบร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีของเรานะคะร้านเพื่อนบ้านนะคะยังมีอาหารหลากหลายอีกค่ะถ้าใครทานที่นี่นะคะแล้วรู้สึกว่าอยากทานพวกไก่ทอดนะคะแล้วก็พวกน้ำสมุนไพรนะคะข้างเรารอบร้านนะคะของเราก็มีด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันนะคะเป็นต้มยำโคตรหมูเด้งกับกุ้งมังกรกับหมูเด้งจ้ามาค่ะเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะพาไปทำก๋วยเตี๋ยวค่ะตามมาเลยค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปรับออเดอร์ลูกค้าก่อนนะคะมาค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ทานอะไรดีคะครับแล้วก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหนูไปทำก๋วยเตี๋ยวให้นะคะรอสักครู่นึงนะคะค่ะแค่3 นาทีเองอะเมนูโคตรเด้งนะคะเป็นเมนูยอดฮิตเป็นเมนูแบบว่ายอดฮิตที่สุดในร้านเลยเป็นเมนูซิกเนเจอร์เราใช้หมูเด้งนะคะทำรอบๆแบบนี้นี่ที่ราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะราคาแค่89 บาทเท่านั้นเองเราจะท็อปด้วยเกี๊ยวกรอบแล้วก็กุ้งกรอบใส่ลงไปอีกนะคะเมนูนี้89 บาทหาได้ที่ไหนหาได้ที่ก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอูบางแสนค่ะเราขายก๋วยเตี๋ยวไม่แพงนะคะเราเน้นปริมาณที่เราเน้นจำนวนลูกค้าเข้ามานะคะแล้วก็เน้นลูกค้าเข้ามาแล้วก็ได้กินของอร่อยนะคะไม่ว่าชนชั้นใดนะคะก็เข้ามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสามารถใช้บริการที่ร้านได้เลยค่ะนี่ค่ะหมูโฟลงหมูนะใส่ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเมนูเย็นตาโฟนะคะคนคิดสูตรก๋วยเตี๋ยวแล้ว โสดแล้วนะแม่ค้ามีลูกแล้วนะคะเป็นซิงเกิลมัมนะคะมีลูก3 คนนะคะอันนี้คือรูปลูกนะคะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลคุณลูกนะคะอันนี้เป็นลูก2 คนนะคะแล้วก็เป็นลูกสาวค่ะ3 คนเลยเหรอคะค่ะคุณแม่ยังสวยอยู่เลยค่ะเป็นซิงเกิลมัมนะคะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะก็เลยจะต้องเหมือนแบบทำงานหนักเพื่อที่แบบว่าจะต้องดูแลลูกทั้ง3 คนนะคะแล้วก็ส่งเสีย2 คนนี้คือส่งเสียคนเดียวเลยคนล่าสุดนี่คุณพ่อเขายังแบบช่วยส่งเสียใช่ทำเป็นเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะหลายคนถามว่าทำไมไม่ทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกึ่งสำเร็จรูปอยากทำค่ะทำได้แต่ว่ามันทำไม่ไหวอะค่ะเหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนหนู
ทำเยอะเกินแล้วมันทำไม่ไหวแรงมันไม่มีแล้วอะร้านนะนี่ค่ะอันนี้นะคะ เมนูกุ้งมังกรนะคะ กุ้งมังกรตัวใหญ่ไหมคะ กุ้งมังกรตัวนี้อยู่ที่ราคา400 บาทไทยค่ะไปหาตามท้องตลาดราคา400คือหาไม่ได้แล้วนะคะหนูพูดได้เลยเพราะว่าหนูไม่ได้บวกกำไรลูกค้าจากราคากุ้งมังกรเลยกุ้งมังกรเป็นราคาหนึ่งที่แบบว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนนะคะได้เข้ามาได้ซื้อทานได้กินกันทุกคนเลยนะคะฉะนั้นแล้วหนูซื้อมาราคาไหนก็ขายราคานั้นเลยค่ะกุ้งมังกรขายไม่แพงตัวยักษ์มากเพราะ เมื่อ ว่า กี้แอบมองเล่นกับคุณแม่ ชอบมากเลย คือทะเลาะกันตลอดเลยอะหนูเครียดมากแล้วหนูก็ไม่มีกำลังใจจะทำงานแม่ว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้แม่ไม่ว่าแล้วแม่เข้าใจแล้วกุ้งมังกรนะคะนี่ดูเนื้อตัวใหญ่มากเดี๋ยวเรามาทำน้ำต้มยำกันนะคะใช่ค่ะหมูเด้งที่ร้านหนูเด้งนะคะที่ร้านนะคะเขาจะทำแบบกุ้งทอดนะคะกุ้งทอดก็จะทอดใหม่สดทุกวันเหมือนแบบว่าทุกอย่างเราจะทำไว้ไม่เยอะเราจะทำวันหนึ่งหลายรอบฉะนั้นแล้วเนี่ยของก็จะหมดทุกวันค่ะแล้วลูกค้าก็จะได้ไม่กินของคงค้างค่ะนี่เสร็จแล้วเมนูนี้คือเมนูโคตรเด้งกุ้งมังกรค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟลูกค้ากันดีกว่าแล้วก็เมนูนี้นะคะเป็นเมนูเกี๊ยวปลาลวกจิ้มนะคะอันนี้เป็นเกี๊ยวปลาลวกจิ้มนะคะแล้วก็อันนี้เป็นคอเด้งกุ้งมังกรค่ะพี่จ๋าหมูเด้งที่ร้านหนูเด้งนะรีเควสได้เลยค่ะแซ่บบ่จ๋าแซ่บหลายทานอาหารให้อร่อยนะคะหากต้องการอะไรเพิ่มเติมสามารถเรียกแม่ค้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ